นี่แกจะไม่ยุ่งเลยแต่ฉันด้วยของใหม่ออกมาดิเลยประตูมาดิมาขอบคุณค่ะเดี๋ยวมาเร็วไปเร็วแก้วทำตัวนั้นเนี่ยแล้วไม่ไปแล้วเว้ยนี่อย่าพูดอะไรมานี่เลยไปน้องมานี่มาเลยมาจะไปไหนไปไหนตามทำร้ายกันได้สายจนแก่จะอะไรนักหนาเว้ยไปถึงนี้นะไม่ไปสำลีปล่อยเดี๋ยวนี้ไม่ปล่อยไม่ได้กินฉันหรอกปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะไม่ปล่อยเว้ยฉันไม่ยอมให้แกไปเฮ้ยเด็กแกรถหน่อยเร็วปล่อยฉันอย่างนี้แกจะไม่ยุ่งเลยแต่ฉันด้วยของใหม่ออกมาดิเลยประตูไม่เห็นครับเพราะแกสองคนมันถึงหนีไปได้บ้าจริงๆเลยยายคุณอ่อนเนี่ยเมียน้อยหนูแก้วอยู่มาเพื่อรักแต่เธออยู่อย่างเดียวดายเพื่อมาพบเธอรักแท้จริงในหัวใจที่จะมีให้กันกี่พายุร้ายก็ขออยู่ดูแลเธอชั่วนิรันดร์รักเพียงเธอเท่านั้นคนเดียวไม่เปลี่ยนแปลง